สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่เอฟซีทุกท่านนะคะช่องทางฟ้าใสเฟมิลี่นะคะวันนี้น้องรุ่งก็ได้อาบน้ำเรียบร้อยนะคะพวกขวานแม่ขวานก็ได้นำอาหารมาให้นะคะก็ไปอยู่ใต้ร่มไม้นะคะต้นไม้ใหญ่นะคะดูวิวน้องดูนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีต้นไทรนะคะกลางวันก็จะให้น้องอยู่ใต้ร่มไม้นะคะอากาศก็ร้อนมากนะคะวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะก็จะให้น้องๆอยู่ใต้ต้นไม้นะคะนี่ค่ะดินของเราค่ะจุดที่พ่อค้าแม่ค้าไปลงดินนะคะเสร็จแล้วก็ได้มาอาบน้ำนะคะแล้วก็เอาสับปะรดเอาหญ้ามาให้กินค่ะวันนี้พ่อค้าแม่ค้าจะไปซื้อจะไปเอากล้วยนะคะฉันกล้วยไว้นะคะเราจะพาพ่อควันจะเอากล้วยนะคะวันนี้รถพ่อควันก็เสียไม่รู้จะไปรถมอเตอร์ไซค์จะได้มาเยอะหรือเปล่านะคะฉันเขาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อควันไม่ทันเราจะไปเอานะคะถ้าจะเอาอะไรจะบอกให้เขามาส่งที่บ้านนะคะไปดูกล้วยว่าจะได้สวยไหมอยากให้น้องได้กินกล้วยสวยๆนะคะหวานๆนะคะกล้วยหมดเมื่อคืนค่ะกล้วยหมดแล้วขอบคุณแม่แม่เอฟซีทุกท่านนะคะที่เมตตาน้องรุ่งฟ้าและครอบครัวนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยเหลือเราและสนับสนุนเราโดยตลอดนะคะThank you.
ก็จะมีร่มไม้อยู่นะคะตรงนี้ก็ใส่อยู่กับร่มไม้ค่ะตรงกลางวันนะคะวันนี้น้องไลมอนไปโรงเรียนนะคะน้องเมธีค่ะน้องไลมอนก็ได้ไปเรียนได้2วันแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยส่งคะแนนผมบินให้กับน้องรุ่งฟ้าได้มีบ้านอยู่นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะก็ขอให้พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะบุญบารมีช้างปกปักรักษาให้ตลอดปลอดภัยดีเย็นเป็นสุขนะคะลูกของเราหันสูดมาเฉยเลยค่ะนี่หันหน้ามาเลยน้องน้องพอใจบัดดีค่ะหน่อยเด้อลูกเร็วน้องบัดดีน้องพอใจบัดดีค่ะแม่ๆหน่อยลูกเร็วบัดดีค่ะหน่อยเร็วบัดดีค่ะเร็วบัดดีค่ะบัดดีค่ะน้องสวัสดีค่ะสวยเด้อสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆค่ะน้องพอใจสวัสดีค่ะพ่อควานพ่อควานสวัสดีค่ะน้องพอใจโอ้โอ้พอใจทำอย่างนั้นเลยเหรอลูกขาเอ้าเอ้าเอ้าได้ที่เลยใช่ไหมพอใจคุณแม่เอฟซีทุกท่านนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยส่งคะแนนให้กับส่งคะแนนถมดินให้น้องลูกฟ้าและครอบครัวนะคะได้มีที่สร้างบ้านให้อยู่ค่ะขอบคุณทุกทุกท่านเลยค่ะขอจบกันขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณที่เมตตาน้องรุ่งฟ้าและครอบครัวค่ะขอให้พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการค่ะขอให้บุญบารมีช้างปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุขนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ